วัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ชมวันนี้วันจันทร์ที่3มิถุนายน 2562 ณ บริเวณพิธีชั่วคราวบริเวณลานว่าวแหลมสมิฬามีพิธีบวงสรวงเส้นไหว้ปู่ทวดหัวเขาแดงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิธีเทกระจาดทำบุญทำทานแก่เราสัพพะเวสีและการแจกทานให้กับประชาชนโดยมีด็อกเตอร์สมศักดิ์ตันติเสรณีนายกเทศมนตรีนครสงขลานายชาญชัยเดชวิวัฒน์ประธาน5สมาคมจีนจังหวัดสงขลานายประเสริฐจันทร์สิริพาสนายกสมาคมฮกเกี้ยนสงขลาผู้บริหารเทศบาลร่วมในพิธีซึ่งมีประชาชนในพื้นที่มารับของแจกเป็นจำนวนมากสำหรับบรรยากาศในช่วงค่ำซึ่งเป็นคืนสุดท้ายของการจัดงานมีพิธีส่งเก๋งหรือสวดบทจีนอ่านรายชื่อผู้ร่วมทำบุญและพิธีทรงเสด็จหยกทองตรงสงเสาโกเต้งโดยวันพรุ่งนี้วันที่4มิถุนายนเวลา 08.30 น.จะมีการอัญเชิญปู่ทวดหัวเขาแดงองค์พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลับศาลเจ้าภาพและกล่าวนายกิตติพัฒน์พรนิมิตมงคลหนังสือพิมพ์บ้านเก่าสวัสดีครับขอให้พ่อแม่พี่น้องโปรดติดตามได้จากนายสุพัฒน์พริกเบญจสำนักข่าวออนไลน์สิงหนครสวัสดีครับ